ายรูปที่เปลือกหอยกันเถอะนี่ไม่ได้เรียกว่าหอยนะเอ้าแล้วเขาเรียกว่าอะไรล่ะเนี่ยเขาเรียกว่ากระเชอตักแร่ที่คนสมัยก่อนเนี่ยไว้ใช้ตักแร่แล้วก็ร่อนแร่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยภูเก็ตเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมากๆไม่รู้ละสิถ้าอย่างนั้นมาเดี๋ยวจะพาไปดูยิ่งย้อนหลังกลับไปเนี่ยประมาณ100 กว่าปีหรือ200 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการทำเหมืองแร่ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสร้างเศรษฐกิจรายได้อย่างมากมายให้กับจังหวัดภูเก็ตซึ่งก็ถือว่าแร่ที่ได้มาเนี่ยจะมีการนำไปขายนะครับยังต่างประเทศแล้วก็มีการส่งออกนะครับในรูปแบบของดีบุกที่แปรสภาพนะครับเป็นก้อนซึ่งมีคุณภาพค่อนข้างที่จะสูงมากตอนนั้นก็ทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดภูเก็ตมีการนำแร่ออกมาขายเป็นที่นะครับสร้างสภาวะเศรษฐกิจจนสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอย่างมากมายนะครับแต่ปัจจุบันนั้นรัฐบาลมีคำสั่งให้เลิกทำเหมืองแร่ในทะเลและได้จำลองไว้ในพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่ของกระทู้จำลองการทำเหมืองแร่ไว้ตลอดทุกขั้นตอนเพื่อถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังได้รู้จักถึงวิธีการทำเหมืองแร่ภายในพิพิธภัณฑ์เหมืองแร่เราจะได้เห็นแร่ดีบุกที่ผ่านกระบวนการผลิตตั้งแต่ผลึกแร่ดีบุกบดแร่ดีบุกละเอียดและมีการจัดแสดงวิธีการทำเหมืองแร่แบบต่างๆเครื่องมือการทำเหมืองรวมถึงขั้นตอนการทำเหมืองแร่ค่ะส่วนการทำเหมืองแร่ในพื้นที่กระทู้มีการพัฒนามายาวนานผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหมายปิ่นพุทธศิลป์ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ตได้กรุณาเล่าให้พวกเราฟังค่ะการทำแร่ดีบุกที่กระทู้นั้นเป็นการทำแร่โดยขุดเป็นหลุมลงไปซึ่งเป็นการพัฒนาการของการทำแร่ดีบุกเป็นขุดหลุมหรือเหมืองแร่หรือเหมืองรูเอาผิวดินกันโดยผิวดินไปเจอตรงไหนก็มาร่นแล้วหาแร่ดีบุกจับผิวดินซึ่งเราเรียกกันว่าเหมืองคลาแล้วก็ทำบริเวณผิวดินการขุดแร่ดีบุกก็เริ่มพัฒนาการจากเหมืองที่เป็นรูเนี่ยวิธีการอย่างนี้มันน่าจะพัฒนานะก็เลยมีเครื่องจักรเข้ามาพอเครื่องจักรมันก็เลยซื้อเครื่องจักรขึ้นมาสำหรับในการดูดน้ำทำไฟก็ทำไฟฟ้าก็เลยมีพอไฟฟ้ามีปั๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดทำแสงสว่างได้ต่างๆไปหมุนสูบน้ำฉีดน้ำขึ้นมาได้พอสูบน้ำฉีดน้ำปั๊บสูบน้ำมาแล้วก็ฉีดเข้าไปก็กลายเป็นเหมืองฉีดก็บทบาทพิพิธภัณฑ์อีกอย่างหนึ่งก็คือการให้นักเรียนเข้าไปมีโอกาสเรียนรู้ตลอดจนวิวัฒนาการทำเหมืองแร่และก็เป็นการเปิดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเนี่ยเข้าไปศึกษาดูงานว่าวิถีภูเก็ตความเจริญเติบโตของภูเก็ตเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรซึ่งก็สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตและก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกด้านหนึ่งอ๋อเข้าใจแล้วก็คือว่าเมื่อก่อนบริเวณตรงนี้เป็นท่าเทียบเรือที่ขนส่งแร่ออกไปยังประเทศอื่นๆจนทำให้มีการทำกระเชอที่เป็นสัญลักษณ์ของที่ตักแร่มาวางไว้ที่วงเวียนแห่งนี้ป่ะ